เป็นแฟนน้องลาแต่หน้าตาบ่ให้ความร่วมมือประสาหนุ่มหน้าคนซื้อตากแดดสู่มือจนความหล่อลบในจีบสาวกี่คราวเศร้านักตำแหน่งอายฮักคือรางวัลปลอบใจเกิดโดนแต่หาแฟนบ่ได้ให้บ้านเอิญอายว่าผู้บ่าวแนวเพื่อนแต่งงานเบิดแล้ว